ฝึกอ่านชุดที่หนึ่งซาซากซึมซ้อนซับสอเสียนสิทธิศาสตร์ศึกฤาษีอักษรนักสัตว์ศีรษะสุขใสสดสวยส่งเสริมซ่อมแซมซ่อมซ้อศักดิ์ศรีสงสารสมสารซอกแซกเสื่อมโทรมส่วนเซสายสมรเป็นคนเพ่งศาสนาเธอจึงเอาสายสิญจน์มาทำเป็นสร้อยไว้หลายเส้นสินสมุทรกับสุดสาครสองพี่น้องต่างเป็นสายเลือดของพระอภัยมณีแบบฝึกอ่านชุดที่สองแสงโสมสาดส่องฟ้าฝูงนกกาออกโบยบินสุริยารังสีโสพินส่องสู่ดินทั่วถิ่นแดนทองสีสวยสดเจ็ดสีผ่องโสพียิ่งชวนมองสายรุ้งรุ่งเรืองรองสว่างล่าพาสุขใจ